หรือว่าการใช้กฎแรงดึงดูดใช้จิตดลบันดาลแล้วแต่คุณจะใช้คำไหนนะคะแต่ไม่ว่าคุณจะใช้คำไหนทุกคำทุกอย่างที่คุณจะ manifest ใช้การ manifest มามันก็คือการที่เราต้องมีสมาธิคือการจดจ่อนะคะมันคือการจดจ่อกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งจดจ่อกับสิ่งที่เราปรารถนาที่จะ